มูลนิธิราชสุดาร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจัดงานคอนเสิร์ตการกุศลโจโก๋เก๋าเพื่อมูลนิธิราชสุดาณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นงานคอนเสิร์ตขับร้องประสานเสียงของผู้สูงอายุในกิจกรรมวัยเก๋า60บวกของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นเพื่อนำรายได้มอบให้มูลนิธิราชสุดาบทเพลงที่4ที่จะนำเสนอวันนี้นะครับก็คือเพลงซากุระนะครับซากุระเป็นเพลงพื้นบ้านญี่ปุ่นที่แต่งขึ้นในสมัยเอโดะนะครับคำร้องกล่าวถึงบรรยากาศของฤดูใบไม้ผลิที่มีซากุระเบ่งบานทั่วทั้งเมืองนะครับอย่างงดงามถึงแม้เพลงซากุระนะครับจะถูกแต่งขึ้นในสมัยทศวรรษที่16นะครับจากคำนองเพลงประจำเมืองได้รับความนิยมนะครับต่อมาถูกนำมาใช้เป็นบทเรียนสำหรับเครื่องดนตรีโกโตะนะครับของสถาบันดนตรีโตเกียวตั้งแต่คริสต์ศักราช1880ด้วยเหตุนี้เองเพลงซากุระจึงเป็นเพลงที่มีความเก่าแก่มากเพลงหนึ่งที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายทั่วโลกนะครับเรียนเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ